นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในทางการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับเป็นการ reaction ซีรีส์เรื่อง Boys in Love ครับผมเปิดเทอมใหม่หัวใจหันรักค่ะ EP ที่ 10 ครับผมเรื่องราวกีฬาสีนะครับผมเพิ่งมีแข่งขันกันไปเดี๋ยวรอดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อกับความรักครั้งนี้ของหนุ่มๆนะฮะในรั้วโรงเรียนมัธยมเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่ากับเปิดเทอมใหม่หัวใจหันรักครับผมขอบคุณทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลยจริงจังกับการยกเลิกกีฬาสีอย่างนั้นน่ะจากนี้ไปถ้าคิดอะไรก็พูดกันตรงๆนะไม่ต้องฝืนตัวเองให้คิดเหมือนเราก็ได้โอเคครับขอบคุณที่เข้ามาทำให้อะไรๆในชีวิตที่กูอาจจะละเลยหรือไม่เคยเห็นค่าแต่มึงกลับทำให้มันมีความหมายขึ้นมาขอบคุณนะมันคงไม่ใช่แค่มึงฝ่ายเดียวหรอกที่ต้องขอบคุณนะทีนี้เขาต้องคิดว่าเขาจะไปเรียนเมืองนอกหรือเปล่าใช่ไหมกินเองไม่เป็นเลยไงไม่อยากให้ป้อนอ่ะป้อนหน่อยขนมปี๊บนี่ได้มาจากกีฬาสีปะเนี่ยที่หนึ่งด้วยนี่ภูมิใจกับรางวัลกีฬาสีขนาดนี้เลยเหรอ เอาไปนอนกอดด้วยเลยไหมทำไมหึงเหรอคนบ้าอะไรจะไปหึงขนมปี๊บอันน่ะคนน่ารักไงเอามาเป็นคาบปากไปแล้วก็ทำเป็นเหมือนค่อยๆดูดด้วยกันแล้วนี่มึงคิดหรือยังว่าอยากจะเข้าคณะอะไรเขาก็ใกล้จะเปิดรับสมัครกันแล้วนะกูชอบวาดการ์ตูนอ่ะก็คงเรียนเกี่ยวกับอะไรพวกนี้แหละงั้นมึงก็ลองไปหาข้อมูลดูว่านอกจาก drawing เขาใช้วิชาอะไรอื่นบ้างกูจะได้ติวให้มึงทัน
ไม่ต้องห่วงเรื่องกูเลย ผลประกาศทุนมึงประกาศวันนี้แล้วไม่ใช่เหรอ มึงรู้ได้ไง ก็กูเห็นบอร์ดประกาศในห้องมึงอะมึงตื่นเต้นปะมีคนตื่นเต้นแทนกูไปหมดแล้วล่ะ F5 รัวๆ refresh เป็นไงบ้างอะประกาศยังคนอื่นที่สมัครเขารู้ผลยังอะนี่มันช้าผิดปกติปะ รถยังไม่หายติดเลยกว่าจะถึงบ้านไม่รู้กี่โมงเนี่ย คุณแทน คุณแทน ฮะ นี่คุณทำอะไรเนี่ย วันนี้เป็นวันประกาศทุนของเชนอะผมเป็นห่วงลูกศิษย์ป่านนี้คงตื่นเต้นแล้วก็ต้องกังวลอยู่แน่เลยอะผมต้องคอยซัพพอร์ตจิตใจเขา โอเค โอเค กอดกับแฟนช่ำ งั้นเดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินก่อนเลยกันเพราะว่ากว่าจะถึงบ้านผมเนี่ยร้านแถวบ้านผมก็ปิดหมดแล้ว ทำไมคุณไม่ค้างห้องผมอะใกล้แค่นี้เอง ห้องคุณไม่มีที่จอดรถ แล้วจะค้างยังไงล่ะ คุณนั่นแหละทำไมไม่ค้างบ้านผม ก็ผมเกรงใจแม่คุณอะแล้วก็ทำตัวไม่ถูกด้วย คุณมาค้างห้องผมมาสะดวกกว่าเยอะ ถ้าปัญหาจะเยอะขนาดเนี้ยไปหาที่อยู่ใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยไหมจะได้จบ คุยเรื่องใหญ่มาก ในเวลาที่ไม่ได้โฟกัส ๆว่าไง เอาไหม ทุนเชนประกาศแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอโทรหาเชนก่อนนะ ครับครู เดี๋ยวผมรีบเช็ค มาแล้วเหรอ ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมึงออกไปก่อนได้ปะกูอยากเปิดดูคนเดียวอ่ะ งั้นเดี๋ยวกูไปรอข้างล่างนะ ฉันว่าได้แน่เลยอะแล้วเป็นปัญหาดิว่าความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรโพกิจอาจจะต้องตามเชนไปถ้าไม่ได้ทุนที่เมืองนอก เป็นไงบ้าง กูไม่ได้ทุนว่ะ สงสัยกูจะได้เรียนมหาลัยเดียวกับมึงจริงๆแหละมั้งไม่เห็นต้องมาส่งที่บ้านเลย ดึกแล้วเนี่ย ก็เพราะว่ามันดึกไง ถึงต้องมาส่ง เราตั้งใจมาตลอดเลยนะ ว่าถ้าเรามีแฟนอะเราจะตั้งใจดูแลแฟนให้ดีที่สุด พูดเหมือนเราเป็นแฟนคนแรกของคิมเลย ไม่ใช่ไง ม่อนเป็นแฟนคนแรกของเราเลยนะ แต่คิมไม่ใช่แฟนคนแรกของเรานะ ก็ เป็นจูบแรกของเราด้วย มันก็ดีนะ ที่เราได้ทำอะไรครั้งแรกไปพร้อมๆกัน เรารู้สึกพิเศษมากเลย ไม่ได้ครั้งแรกสำหรับเขา
ลือพิเศษอยู่คนเดียว ที่จริงแล้วคิมไม่ได้เป็นแฟนคนแรกของม่อน แต่ก็เป็นจูบแรกของม่อนใช่ไหม ไม่ใช่ โอ๊ยเอ็นดูน้องหมา เอ็นดูน้องหมาคิมคอตกแล้วเนี่ย หูรูแล้วเนี่ย ให้กูค้างด้วยไหม กลับไปเถอะ กูโอเคจริงๆงั้นกูกลับก่อนนะ งั้นเดี๋ยวกูถึงบ้านแล้วกูบอกนะกลับดีๆนะ ร้องไห้แน่เลยอ่ะ สรุปผลกูออกแล้วนะเว้ย กูไม่ได้ทุนว่ะ เพื่อนๆต้องทำได้ยังไงอ่ะ พวกมึงเลิกทำหน้าสลดกันเถอะ กลับมาทำตัวปกติได้แล้ว เพื่อนๆเหมือนไม่มีอารมณ์ร่วมกับความเสียใจนี้เลย โอเค งั้นเราทำตัวปกติกันแล้วใช่ไหม มึงว่าม่อนเขา โอ้ย ซัดเลยม่อนอีกแล้วอะไรก็ม่อนมึงเป็นไรปะ อ๋อมึงแหละ ถ้าเขาไม่ชอบ ผมกูก็ไม่ชอบมึง ไม่ได้ใครสนใจเรื่องเราขนาดนั้น เชนนี่สุดยอดเลยเนาะ ถ้าเป็นเราอะนะ
ก็คงร้องไห้ไปเป็นอาทิตย์อะอุตส่าห์ตั้งใจอ่านหนังสือสอบมาตั้งกี่ปีกว่าจะจบก็จบง่ายๆอย่างนี้เลย เช่นอาจจะเผื่อใจไว้แล้วก็ได้เลยก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้น แต่ก็ดีนะ ที่เชนยังมีโอกาสได้เผื่อใจไว้ เพราะว่าถ้าเราได้เผื่อใจเอาไว้ ไม่ว่าเรื่องมันจะใหญ่แค่ไหน ก็คงรับมือได้หมดแหละ คิมเป็นอะไรปะเนี่ย เปล่าเราไม่ได้เป็นอะไรเลย เราก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อยอะ ถ้ามีอะไรก็ถามเราตรงๆได้นะ งั้นเราขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ ได้ อืมแฟนเก่าม่อนนี่เป็นคนยังไงอ่ะ อยากรู้อะไร เข้ามาถึงเลิกเลยนะ ก็ไม่เข้ากันนะพอเป็นเพื่อนความสัมพันธ์ดีกว่า หรอ คือเป็นเพื่อนกันด้วยเหรอ แล้วเขาเป็นคนยังไงอ่ะสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าเรา มีเพื่อนเยอะไหมแล้วเขาคนชอบเยอะหรือเปล่า เขาเป็นคนเงียบๆหรือเป็นคนตลก กินเผ็ดได้ไหม คิมสูงกว่า แต่คนนั้นคนก็ชอบเยอะนะ เพื่อนก็เยอะ ถ้าไม่สนิทก็จะเงียบๆแต่สนิทแล้ว ก็จะตลก อ๋อ กินเผ็ดได้ แล้วเขาหลอกกับเราปะอุ้ยบอกเราเลยดิเขาหลอกกับเราไหม คิมรอกว่า ม่อนอะ ต้องการอะไรแค่นี้แหละ ว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ ต้องการให้เหนือกว่าแค่นั้น เพราะว่าแฟนเก่าเราเป็นผู้หญิงนะ จบ คดีพลิก มึงช่วยวีมเลยดิโอ้โห Game over. ดูอะไรเนี่ย ดูมาทั้งวันแล้ว เสร็จแล้ว มา เดี๋ยวกูจะตั้งใจเล่นเกมแล้ว ดูเหมือนกังวลอยู่อะ มา แต่พยายามจะปิด ปิดมั้ กั้ ย นความกังวลของตัวเองคิดว่าจะเรียนที่ไหนดี มหาลัยดีไหนดี เข้ามาฝั่งนี้ตัวนี้มันมาแล้วมันใกล้แล้วมันนอนแล้วซ้ำนี่คือเราจะชนะยังใกล้ละลงตาด้วย เย้ สนุกมากอะหรือว่ากูจะเรียนออกแบบเกมดีวะ มีที่ไหนเปิดสอนบ้างเนี่ย เขาเรียกว่าคนที่ไม่ได้เผื่อใจเลยว่าตัวเองจะเรียนอะไร ถ้าไม่ได้ทุน มันก็เลยกลายเป็นแล้วเป็นคนเป็นเป็ดด้วย อะ ไง ไรวะ เรียนทุกอย่าง แค่มี เก่ง กล้องอะไม่ได้แปลว่ากูต้องรับอาสาทำหนังสือรุ่นปะโอ้ย พูดเหมือนเขาให้มึงทำทั้งเล่มอ่ะ เขาแค่ให้มึงช่วยถ่ายรูปวะ ถ่ายรูป แล้วก็ต้องกรอกแบบฟอร์มความสนใจอีกแล้วคิมนั่งทำเฮียอะไรตรงนั้นเนี่ยเกะกะ ทีเวลาแบบนี้ไม่อยู่กับม่อนวะ พวกมึงกูเพิ่งรู้มาว่าแฟนเก่าม่อนเขาเป็นผู้หญิงอ่ะ มันแปลกไงวะ มันสงสัยอ่ะว่าม่อนเขาจะชอบกูเหมือนที่กูชอบเขาไหม แล้วถ้าเขาชอบผู้หญิงมากกว่าในอนาคตเขาจะทิ้งกูไหมอ่ะ แล้วตอนที่พวกมึงคบกันอ่ะ เขาดูสนใจผู้หญิงปะล่ะ เดี๋ยวพาผู้หญิงมาเต็มเลยเขาเนี่ย เหมือนฝนจะตกแล้วอะเธอเอาร่มของเราไปใช้กันไหม แล้วเธอ
ไม่เป็นไร เอาไปก่อนเลย เห็นปะพอให้นึกภาพเนี่ยมาเต็ม สนตั้งหลายรอบอ่ะ ไอคิม คือมันมีแบบนี้จริงๆนะเว้ย คนที่ยังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรอ่ะ เอาละมาละมาส่งดรา มันเป็ ม่า นช่วงเวลาที่กำลังค้นหาตัวเองเว้ย เนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลานั้นของมันก็ได้นะเว้ย ไม่เอา กูไม่คนมาไม่เจอกูจะทำไงอ่ะ มึงจะพูดแบบนั้นทำไม แล้วมึงจะตบกูทำไมอ่ะ มึงเพื่อนมึงดิ โอ้โห แล้วมึงจะขำทำไมอ่ะ ไม่ได้ข่าว น่าสงสารจังเลยอะ ถ้าคนมาไม่เจอกูทำยังไง คือผมก็เคยเป็นติวเตอร์มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วย มันอยู่ที่ว่าเชนกำลังมองหาอะไร ความมั่นคง สวัสดิการ หรือว่าการทำอะไรคืนสู่สังคม ถ้าเชนมองหาสิ่งเหล่านี้กูว่ากลายเป็นครูมันตอบโจทย์นะ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น สวัสดิการที่ได้ไปได้ตอนป่วยตอนแก่อะแต่วันธรรมดา โคตรลำบาก อีกอย่างหนึ่งที่ครูชอบก็คือ การที่เราเนี่ย ได้มองเห็นการเติบโตของลูกศิษย์ครูว่ามันเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากๆเลยนะ ขอบคุณนะครับครู ผมว่าผมจะสมัครครุศาสตร์ มึงใจเย็นก่อน ไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ ขอบคุณนะครับครู เดี๋ยวผมขอตัวพาเชนกลับก่อน พาเชนไปก่อนเลย ไปทำ MBTI ก่อนเลยปะว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหนก่อนไปอย่างแรก แล้วก็ไปหาคุณแนแนว โอ้ย ตายอะไรทิศทางจริงเพราะไม่มีทุน แต่เข้าใจเลยนี่ สรุป ผ่าน มึงจะเอาจริงเหรอวะเรื่องเข้าคารุศาสต ผ่าน ร์ จุดนั้นมาก่อนจริงๆ ผ่านจุดที่งงว่าจะเรียนอะไร เป็นทุกอย่างได้คะแนนทุกเยอะทุกวิชา แล้วมึงว่ากูจะเป็นครูที่ดีได้ไหมล่ะ มึงอยากเป็นได้อยู่แล้ว แต่มึงก็เป็นได้ทุกอย่างเหมือนกัน เป็นได้ทุกอย่างเลยแต่ละเป็นหรือเปล่า ไปดีวะ เร็ว จะมีที่นั่งไหมเนี่ย คนโคตรเยอะ นี่ไงสองที่นั่งวันนี้เลย ดีไม่ดีเลยแอร์เย็นด้วย รออะไรอ่ะ มึงส่งงานอาจารย์ยังเนี่ย งานเลยวะ งานอาจารย์เขาเขาสั่งกันแล้ว ทำเหมือนมึงทำแล้วอ่ะ พี่ครับ พี่เรียนวิศวะกันเหรอครับ ใช่น้อง สอบเข้ายากไหมครับ ก็ยากนะ โอ้เราจะเข้าเหรอ ผมอยากจะเข้ามากเลยครับ แล้วตอนนี้เราอยู่มอะไรอ่ะ ม .6 แล้วครับ แฟนผู้ไม่มีความฝันเลยตอนนี้ทำไงดีเนี่ย กูว่าต้องสายนิดนึงว่ะ ซ้ายมึงหรือซ้ายกูอ่ะ ใช้กูว่าต้องขวานิดนึงขอกู ใช่ถูกละ โอเค กูไม่ยิงไม่ได้ว่ะ จะได้ถ่ายไหมวะเนี่ย ซ้ายหน่อยว่ะมึงจะดูขวานิดนึงดิมึงหันหน้าตรง กูก็หันหน้าตรงนะ มึงทำหน้าให้ดีๆกว่านี้ได้ไหมถ้ากูชี้ตรงแคบหัวนี่ใช่แคบตูดกูว่าตรงนี้ว่ะ ได้โอ้โคตรสวยอ่ะ กูว่ามันที่เดิมนะ กูว่าไม่นะ มุมเนี้ยสวยสุดแล้ว กูว่ามึงรีบเถอะไม่มีตั้ง8 ห้อง นี่ก็2 วันแล้ว มึงถ่ายไปแค่ครึ่งห้องเอง แล้วมึงดูดิ คนรอขนาดเนี้ย ก
กูก็ต้องตั้งใจทำเลยดินี่มันพอร์ตกูเลยนะเว้ย มึงถ่ายได้ยังอะ ไปนะเสร็จละ ได้โอ้สวยจัดเลย ไอ้เปอร์กูปวดฉี่ว่ะ ฝากดูคนต่อไปหน่อยดิ มึงจัดท่าไว้รอเลยนะ เดี๋ยวกูรีบกลับมา กลับมาคือหมดชั้นฉันว่า ได้แล้วคนต่อไปเลย ได้แล้วครับ เชิญเลย เสร็จละ เสร็จแล้วครับฮะ ไอ้นี่ก็ไม่ ตาหรือเปล่า ไอ้นี่ก็ไม่มีตรงกลางเลย คนต่อไปมา เร็วเลย เสร็จแล้วไปเลยเร็ว ไม่มีตรงกลางเลย ๆเยี่ยม ได้ละเอาให้ว่องเดียวเร็วดูดิครับ เร็วๆ สวย เยี่ยมครับ next ผู้หญิงมารอเลย ได้ละ thank you ครับ เยี่ยม เสร็จแล้ว เชิญเลย เสร็จแล้ว รอแล้วเชิญครับไปคนต่อไปเลย เยี่ยม ได้แล้ว คิม ม่อน เราไปดูหนังกันดีไหม หรือไปทำอะไรก็ได้ที่ม่อนอยากทำ เราไปได้หมดเลยนะ เรามีนัดกินข้าวกับเพื่อนแล้วไง เราบอกคิมแล้วนะ จริงด้วย ว่าแต่เพื่อนนี่เพื่อนกลุ่มไหนอ่ะ เพื่อนโรงเรียนเก่ามาเที่ยวกรุงเทพอะ แล้วอยากให้เราไปเป็นเพื่อนไหม เราไปได้นะ ไม่เป็นไร เราไปกับเพื่อนได้ เดี๋ยวเราไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกัน โอ้ยอีกแก้ม บ๊ายบาย กลมเชียติดมือเลย ตามไปสืบจนว่า เฮ้ย คนหายไปไหนกันหมดวะ กูถ่ายเสร็จหมดแล้ว ฮะ มึงถ่ายเสร็จหมดแล้วเหรอถ้ามึงซีซัวถ่ายอย่างนี้อ่ะ ถ้าต้องถ่ายใหม่หมดทำไงอ่ะ โอ้ยเอามาดูดิ อ้าว ก็ดูดีนี่หว่า เหลือให้กูกับมึงแล้วสลับกันถ่ายแล้วกันมึงไปนั่งไปกูถ่ายให้ก่อน จังหวะถ่ายเมื่อกี้ไม่น่าจะเป็นรูปที่แบบเมื่อกี้ได้เลยนะ โอเค เขาดูแบบหลุดเฟรมตลอดทุกอัน ทำไมมันดูดีจังแต่ละคน ได้ละ เอ้ย แล้วมึงไม่นับอะไรหน่อยอ่ะ มึงแกล้งกูปะเนี่ย มาดูดิ ถือว่าเป็นหรือได้แล้วจริงๆ ทำไมจังหวะมันดีตลอด ก็ดูดีนี่หว่าเราอะ ฉันว่าไม่ ใน เป็น แบ แต่ บ กล้อง นี้ ได้ ก็ แล้ว หยีแหละ กูถ่ายมึงหล่อแล้วมึงถ่ายกูหล่อด้วยนะ ได้ เดี๋ยวกูตั้งใจสุดฝีมือเลย ไปนั่งไป หล่อๆเลยใช่ไหม กูว่ามึงต้องบิดนิดนึงว่ะ กูว่าบิดอีก ไปอีก ยาวๆ ไปยาวๆ กูว่าต้องอีกว่ะ จริงเชื่อกู บิดอีก มึงหันหน้าไปด้วย โหงี้แหละ โคตรหล่ออ่ะ โคตรจะหล่ออ่ะ มึงกวนตีนแล้วมึงทำดีๆเนี่ยต้า ไอสัตว์ต้า กูหล่อกูหล่อไอ้อะไรก็ดูตัว เ
คณะวิทย์นี่เรียนยากไหมค ดู รับ หมอดู โอ้ยค จ๋า ณะ มา วิทย์เอาจริงๆก็ไม่ยาก มันก็แล้วแต่คนอะถ้าอย่างเราอะชอบปะล่ะถ้าชอบก็สนุกแหละ โอ้ผมชอบการทดลองมากเลยอะ นี่แหละ มันมีแลบเยอะแยะเลยแกน่าจะชอบ เชิญ เอากิจนี่พี่เจนะ เรียนอยู่คณะวิทย์สวัสดีครับ อันนี้จ้ะ มึงจะปรึกษากี่คนวะเนี่ย คนนี้คนสุดท้ายแล้วเขาน่าจะให้คำตอบกูได้ อันนี้เชนเตรียมคำถามที่อยากรู้มาแล้วใช่ไหม ใช่ครับ โอเค ก็ไม่ต้องรีบนะ ถ้าพี่ตอบคำถามอะไรแล้วมันไม่เคลียร์ ก็สามารถถามเพิ่มเติมได้เลย ได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เอ้ยอันนี้ดูมาหลายคนแล้วนะ แล้วเขาเลือกถูกคณะเขาเลือกคณะที่เขาอยากได้เรียนด้วย แล้วได้คณะที่แบบตรงใจด้วย แต่นี้หมอดูไพ่ป๊อกปุ่นเนี่ยหมอดู มาเชนควรเรียนคณะอะไรดี ปึ้งขึ้นมา วิศวะหรือเปล่า ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเพิ่งจะหลุดพ้นอะไรบางอย่างมา แล้วเราจะต้องก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ เอาจริงมันก็ดีนะ มันก็ดี เพียงแต่ว่ามันเหมือนว่าเธออาจจะมีตัวแปรบางอย่าง มีทางเลือกต่างๆเข้ามา แต่พื้นเพดวงเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายอยู่แล้ว มันก็แล้วแต่เส้นทางที่เราจะเลือกเลย โห แม่นมากเลยพี่ งั้นผมไปคำถามต่อไปเลยแล้วกันนะครับ คือถ้าผมเรียนครุศาสตร์มันจะโอเคไหม น่าสนใจ ได้อะไรอ่ะ ถ้าถามว่าโอเคไหมเนี่ย 9 เหรียญ ให้ เหร มันอ อ อกมาว่าโอเคนะ แต่เหมือนกับว่า เรายังมีห่วงอะเรายังสนใจด้านอื่นๆอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าเรียนออกแบบเกมล่ะครับ เป็นไงบ้าง นี่ ไม่เลยว่าเดมูนไม่ใช่เหรอ คือเงินมันได้ไม่ค่อยเยอะอะลูกมันเหมือนกับเรายังต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหลายๆอย่างเลยพี่ว่า แบบนี้ไม่โอเคแน่วะกูต้องไปหาครูแน่ๆเว้ยกิจมึงอย่าเพิ่งกวนนะปะกูต้องใช้สมาธิ จริงจังซะด้วย แล้วถ้าเรียนหมอล่ะครับ หมอศัลยกรรมหรือหมอสูตินารี มันดูคลุมเครือนิดนึง จะเอาอันนี้ไหมแบบ450เลยนะ เพื่อนผู้หญิงเพียบซะด้วย โอเคได้ขอเป็นอันนี้กับอันนี้ก่อนจ้ะครับไปดีวะ หมาเอ้ยหมาเด็ก 3 นิ้วเข้าไปอย่างนี้แล้วก็โยน คนนี้ด้วย 3 นิ้ว1 2 แล้วประมงล่ะครับ โอเคไหม ฉันว่าถามหมดมหาลัยแล้วเนี่ย ประมงนี่ห้ามเลย ห้ามเลย รับโทรศัพท์ให้หน่อย รับให้หน่อยแป๊บเดียว กูกำลังฟังดวงอยู่เนี่ย ฮัลโหลเชน ม่อนเขามาโยนโบกับแฟนเก่า แถมยังสอนแฟนเก่าโยนด้วย มึงว่าแบบนี้มันยังปกติอยู่ปะวะ คือนี่กูกิจนะ เอ้า พอดีว่าไอเชมติดธุระอยู่อะมันเลยให้กูรับสายแทน งั้นกิจเอาจริงนะที่กูตามเขามา กูไม่ได้คิดว่าม่อนเขาจะนอกใจกูนะ แต่แบบพอกูรู้ว่าเขาเคยชอบผู้หญิงอ่ะ กูก็เลยรู้สึกว่าหรือที่จริงกูไม่ได้รู้จักเขาดีขนาดนั้นวะ กูก็เลยไม่รู้ว่ากูมั่นใจเขาได้แค่ไหน แล้วที่ผ่านมากูดีพอสำหรับเขาหรือยัง มันน่ากลัวอะกูรู้สึกอินเสียวอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สู้ๆนะมึง ฮัลโหลเดี๋ยวดิเอ้าสู้อะไรอ่ะ
สู้กับใครอ่ะ อุ้ยเชี่ย ตามเรามาเหรอ แล้วนี่ม่อนมานานยังเนี่ยแล้วได้ยินที่เราพูดอะไรไปบ้างอะ ก็ได้ยินทั้งหมดแหละ ถ้าคิมคิดมากขนาดนี้ทำไมไม่คุยกับเราตรง เพิ่งจบเรื่องก่อนอันนี้ไปว่าให้พูดกันตรงๆ อันนี้ไม่คุยกันตรงๆอีกแล้ว เด็กหนอเด็ก ก็เรากลัวมันจะดูงี่เง่าอ่ะ ๆ ก็เลยเลือกที่จะสะกดรอยตามเราแทนเหรอ เราขอโทษนะม่อน คือเราไม่ได้ไม่ไว้ใจม่อนนะ แต่แบบเราแค่กลัวว่าสุดท้ายแล้วเราจะเป็นแค่แฟนผู้ชายตอนม่อนเรียนโรงเรียนชายล้วนอ่ะ แล้วก็กลัวว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าความสับสนของม่อนอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะคิม เรามั่นใจว่าเราไม่สับสนแน่นอน ไป เข้าไปด้วยกัน ไป มา แบบนี้แต่แรกก็จบ เปิดตัวแฟนไปก็จบ ทุกคน นี่คิมนะแฟนม่อน วันนี้คิม มันทำได้ เฮ้ย เฮ้ย ต้องได้เหมือนเขาด้วย แต่แรกอย่างนี้ก็จบแล้วเนี่ยเห็นไหมมันดูแฮปปี้เอนดิ้งเพื่อนๆก็โอเค แต่แล้วตอนนี้ไม่ใช่เพื่อนเธอฮอปแล้วแหละจะต้องเพื่อนๆฮอปแบบส่งคนนี้มันอะไรกันมันจะมาขิงเหรอว่ามีแฟนแล้วอ่ะอะไรอย่างนี้เพื่อนๆฮอปแทน ก็เก็บอาการเอาไว้แทบไม่ไหว งั้นรอบนี้พี่ดูให้ดีกว่า ให้ใบสุดท้ายบอกว่า อาชีพที่เหมาะที่สุดคือ ไปเป็นดารา เชื่อพี่ไปเป็นดาราเลย ดูแล้วเนี่ย เป้าหน้าเรามันได้ ไม่ต้องเรียนต่อเลยซ้ำเนี่ยไปเลย รวย จริงด้วย ผมลืมคิดไปเลย โอ้ย พอไอเชน ไป อะไร ไปกับกู ไปไหน มาเถอะนะ พี่มีโมเดลลิ่ง คอนแทคอะไรของมึงเนี่ย มากับกูเถอะ กิฟ เดี๋ยวซันไปเป็นดาราโอ้ไม่ได้ดู อะไรของมึงเนี่ย กูยังคุยกับพี่เขาไม่เสร็จเลย มึงนั่นแหละอะไร มึงทำอะไรอยู่อะกูถามมึงจริงๆนะ มึงไม่ได้มีแผนสำรองเรื่องที่จะไม่ได้ทุนใช่ปะเชิญ มึงบอกกูหน่อยได้ไหม ตอนนี้มึงรู้สึกอะไรอยู่ มึงคิดอะไรอยู่อ่ะ มึงบอกกูได้ไหม มึงกลัวหรือว่ามึงกังวลอะไร คือมึงไม่ต้องทำเป็นโอเคก็ได้เว้ย มึงบอกกูได้ทุกอย่างเลย มึงคุยกับกูได้
กูแม่งโคตรโง่เลยว่ะถ้ากูเตรียมใจไว้แล้วจริงๆนะว่ากูอาจจะไม่ได้ทุนนี้ก็ได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ กูแม่งไม่รู้เลยว่าถ้าไม่ได้ทุนนี้แล้วกูต้องการอะไรกันแน่ ทุนนี้มันก็เหลือไม่อีกกี่เดือนแล้วอะที่ต้องเลือกคณะมันเหมือนเป้าหมายที่กูมีมันหายไปหมดเลยอะกูไม่รู้แล้วว่ากูต้องทำไงต่ออะ น้องเล่นดีอยู่นะบีบน้ำตาได้เลย กูเข้าใจ ที่ผ่านมามึงเก่งมากแล้วเชน มึงทำเต็มที่แล้ว หลังจากเนี้ยเราจะมาช่วยกันตามหาสิ่งที่มึงชอบจริงๆกันนะ กูจะช่วยมึงเอง กูจะช่วยมึงทุกอย่างเลย สิ่งนี้ที่ไม่เคยได้จากใครเธอคือความรักที่เคยหายไปความสุขที่ฉันไม่เคยเข้าใจก็เพิ่งจะรู้ว่ารักนี่ยังไงโชคดีแค่ไหนที่ได้มีเธอเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไปก่อนไม่ จริงๆมันก็ต้องไปเลือกแหละว่า ชอบอะไรที่สุดอะแต่ไม่ใช่เดือดซันที่แปลว่าเป็นดาราแต่จริงๆตัวจริงก็เป็นดาราอยู่นะ แต่เดือดซันมันอาจจะแปลว่าแบบว่าได้เรียนได้เรียนอะไรก็ได้ก็ปังหมดแหละคนเก่งทุกอย่างเป็นเป็ด เชื่อเหอะมันยังมีเวลา ไม่ใช่ว่ามึงเพิ่งมาเริ่มอ่านสอบวันนี้นี่ เอาจริงๆมันแทบจะเหมือนอ่านสอบมาทั้งชีวิตแล้วด้วยนะเว้ย ยังไงมันก็ได้มหาลัยดีๆ มึงนี่ก็พึ่งพาได้มากกว่าที่กูคิดนะเนี่ย แน่นอนอยู่ละไอ้เรื่องรับมือกับความล้มเหลวเนี่ย เป็น กู บ่อย เก่งกว่ามึงแน่นอน เหมือนเป็นแบบว่า ของกันและกันอะส่วนเติมเต็มอะ ไปหาที่อยู่ด้วยกันใหม่ ผมชอบที่นี่นะกว้างดี แต่คุณอยากอยู่บ้านมากกว่าใช่ไหมล่ะ ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าเราสองคนน่ะ ชอบไม่เหมือนกัน ผมก็เลยได้ให้คนมาช่วยตัดสินใจ ใครอ่ะ มาพอดีเลย อย่าบอกว่าหมอดูนะ แน่นอนอยู่ละไอ้เรื่องรับมือกับความล้มเหลวเนี่ย กูเก่งกว่ามึงแน่นอน แต่มีอีกเรื่องหนึ่งกูอยากรู้ว่ามึงจะเก่งกว่ากูหรือเปล่า เรื่องอะไร ว่ายน้ำไง เฮ้ยเฮ้ย น่ารักโอ๊ย
จูบไหมไม่จูบหรือว่าจะจูบ ตอนหน้าผมกับเพื่อนๆจะไปงาน Open House ที่มหาวิทยาลัย พร้อมยังครับม่อน เฮ้ย แต่เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ ไหนบอกว่ามีอะไรเราจะพูดกันตรงๆไง แล้วตกลงเรื่องสมัครอาร์ตคอลเลจเนี่ยจะเอายังไง กูไม่รู้ว่ากูควรไปดีไหมอ่ะ มาดูกันนะครับ ว่าเส้นทางในอนาคตของพวกเราจะเป็นยังไง เก่งมากนะมึง อ่ะโอเค EP หน้า Art College มีคำนี้หลุดออกมาแสดงว่าในมุมของกิจเองกิจอาจจะต้องไปเรียนอาจจะไม่มีคณะที่รองรับในเมืองไทยก็ได้ต้องไปเรียนที่เมืองนอกอะเนาะทำให้ตัวเชนเองก็ถามว่าตกลงกิจจะไปหรือเปล่าถ้ากิจไปเชนอาจจะต้องหาวิธีไปหรือต้องแยกกันก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่ามันมีอะไรที่มันรองรับตัวความสามารถของกิจที่เมืองไทยอาจจะต้องเลือกอีกทางหนึ่งต้องรอดูว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงแต่มันคือการเลือกมหาลัยครับมันคือชีวิตวัยนี่แหละมัธยมปลายม.6ก่อนเข้าสู่ช่วงรั้วมหาลัยนะก็จะเป็นความสับสนเนาะถามว่าเคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหมพี่แอมนี่โค้ดจะบอกนี่คือไม่ได้เป็นตัวอย่างของความล้มเหลวแต่เป็นตัวอย่างของการที่ว่าเป็นอย่างนี้มาก่อนคือเลือกไม่ได้แล้วตอนนั้นจบด้วยเลยไหมจบด้วยอย่างนี้เลยคล้ายๆเป็นคล้ายๆกึ่งดูดวงแต่ไม่ใช่ไปเขย่าเซมซีประมาณนั้นเลยนะฮะว่าจะลงเรียนคณะอะไรเพราะว่าตอนนั้นในใจของพี่แฮมก็จะมีคณะที่แบบว่าด้วยสมัยก่อนนะมันมีแรงกดดันในครอบครัวด้วยว่าแบบไม่อยากให้เรียนคณะที่มันเกี่ยวกับสายศิลป์เพราะว่ากลัวจะหาเงินไม่ได้ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนั้นเราไม่ได้มีความรู้ที่แบบจะรู้ว่าเรียนคณะนี้มาทำอาชีพอะไรได้ด้วยความที่บ้านก็จะมีกรอบอยู่ว่าต้องเรียนอะไรบ้างเนาะมันก็จะมีอยู่ในหัวแค่เภสัชกรนะครับผมแพทย์อย่างเงี้ยรวมถึงการที่ว่าตอนนั้นมีบริหารธุรกิจนะครับจริงบริหารธุรกิจไม่ค่อยรู้เลยตอนนั้นแล้วก็มีเศรษฐศาสตร์เพราะคิดว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจตอนนั้นก็เลือกมา4อย่างแล้วก็ตัดช้อยส์ไปทีละอย่างนะครับผมมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ให้ไม่เลือกหมอทั้งที่จริงๆคะแนนถึงหมอแล้วแต่ก็ไม่ได้เลือกหมอไปเพราะว่ามันเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ช็อกกับตัวเองมากจนรู้สึกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาคงรับมือไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะไม่ลงหมอแทนมันก็เหลือแค่เภสัชเศรษฐศาสตร์แล้วก็บริหารการเงินนะฮะซึ่งตอนนั้นน่ะคะแนนถามว่าสูงไหมสูงแต่ถ้าอยากจะเรียนคณะบริหารการเงินที่คะแนนดีที่ดีๆแล้วกันที่ดังๆนะฮะก็รู้สึกว่าต้องทำคะแนนเลขได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เตรียมตัวเลขมาดีพอก็เลยตัดช้อยส์ตัวนั้นออกไปมันก็เหลือความการเงินใกล้เคียงกันคือเศรษฐศาสตร์ส่วนเภสัชก็เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงหมอนิดนึงเข้าไปในแอเรียตรงนั้นหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นหมอเต็มตัวนะครับผมแต่ก็เภสัชก็เลยเป็นอีกช้อยส์นึงเหมือนกันแล้วก็เลือกไปนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นมีให้เลือก4อันดับ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกอันดับ1เป็นเศรษฐศาสตร์ก่อนแล้วก็2ให้เป็นเภสัชเพื่อนว่าติดอันดับ1ไปเลยนะฮะก็เลยไม่ได้เป็นเภสัชแต่จริงๆพอมาโตขึ้นก็รู้สึกว่าถ้าเรียนเภสัชคงไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเราไม่ใช่สไตล์ที่เหมือนจะมานั่งจำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ชอบเข้าใจก่อนถ้าเข้าใจปุ๊บเนี่ยจะเป็นคนที่ทำได้ดีนะครับผมก็เลยไม่ใช่สายจำตอนนั้นก็วุ่นวายกับชีวิตตัวเองแบบนี้เลยเรื่องไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคะแนนทุกวิชาสูงเกือบหมดเลยแล้วก็เหมือนเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกับเชนเลยเรียนได้หมดจริงๆแล้วก็ทำคะแนนได้ดีคือเราเป็นคนแบบตั้งใจขยันเรียนโดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของเราคืออะไรไม่มีความฝันไม่มีอะไรเลยนะฮะรู้แค่ว่าต้องเรียนให้ดีที่สุดแค่นั้นมันก็เลยเหมือนแบบเป็ดที่ไม่รู้ต้องไปไหนดีว่ายไปไม่ถูกพอถึงจุดหนึ่งพอมันง่วนเข้ามาใกล้ๆกับช่วงมหาลัยต้องเรียนเนี่ยเพื่อนๆผัวไปวิศวะเพื่อนผู้ชายไปวิศวะกันเกือบหมดเลยมีหมอบ้างนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบพวกส่วนแต่วิศวะ180หมอนิดหน่อยนะแล้วก็จะเป็นแนวแบบเรียนเมืองนอกเลยหรือว่าจะเป็นแนวนิติศาสตร์อาจจะมีลงมาบ้างอะไรเงี้ยก็จะไม่มีเศรษฐศาสตร์เลยเศรษฐศาสตร์น้อยไม่มีเศรษฐศาสตร์ไม่มีเภสัชไม่มีอะไรอย่างนี้เลยนะนี่ก็เลือกไปอยู่คนเดียวก็สุดท้ายพอได้เศรษฐศาสตร์ก็รู้สึกว่าโอ้ถามว่าใช่ที่ชอบที่สุดไหมก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นคนถามว่าพอจบมาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าชอบที่สุดไหมเพราะว่ามันเรียนได้หมดเลยเหมือนกันพอเรียนเศรษฐศาสตร์มันก็เข้าใจแล้วก็เรียนได้แล้วก็เรียนได้ดีด้วยนะฮะแต่ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าไปเรียนอย่างอื่นแล้วจะเรียนได้ดีหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้แต่สิ่งอย่างนึงที่อยากรู้คือพอเราโตขึ้นมามันมีความฝันคือยังไม่ได้ทำอะไรบางอย่างอยู่คืออยากจะเรียนคณะนิเทศมากๆตอนนั้นแต่เลือกไม่ได้เพราะว่ามันโดนกรอบที่บ้านอยู่นะก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เรียนสุดท้ายพอเรามาทำช่อง YouTube มันทำให้รู้สึกว่าโอ้โหฉันน่าจะเรียนนิเทศจังเลยฉันอยากจะกลับไปเรียนนิเทศจังเลยแต่มันก็
โอกาสแล้วเวลาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะไทมิ่งมันไม่ได้ละนะเพราะฉะนั้นพอไทมิ่งไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็มาทำช่องมันก็เติมเต็มฟูลฟิลอะไรบางอย่างในใจเราเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าในสมัยนี้ด้วยแล้วอ่ะมันเรียนอะไรนะถ้าคนเลือกไม่ได้แล้วว่าเรียนไปก่อนเดี๋ยวเขาจะเจอตัวเองถ้ามันไม่เจอนะมันเรียนไปเถอะเรียนอะไรอย่างหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันจะไปเจอตัวเองตอนโตก็ยังทันมันจะไปเจอตัวเองตอนจบก็ยังทันคือความรู้อย่างนี้มันอยู่ทุกที่ครับมันหาได้อ่ะมันแบบมันรอได้อ่ะคือแค่อายุพี่มันไม่รอเฉยๆแต่อายุของน้องๆมันรอได้เพราะฉะนั้นคิดว่าทำอะไรได้ดีเรียนอะไรได้ดีหรือชอบอะไรประมาณนึงอ่ะถ้ายังคิดไม่ได้จริงยังเลือกไม่ได้จริงอ่ะเราไม่ควรต้องมานั่งรอว่าเลือกอะไรอ่ะเรารู้สึกว่าเราเลือกไปก่อนถ้าเลือกไปแล้วไม่ชอบเปลี่ยนใหม่ยังทันนะความรู้สึกคือหรือถ้าจบมาแล้วยังไม่ชอบอ่ะคุณก็ยังมีเวลาที่จะไปหาสิ่งที่ชอบได้อยู่อ่ะก็รู้สึกว่าก็เดี๋ยวสมัยยุคเนี่ยเลือกไปเถอะความรู้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะฮะคุณสามารถจะหาได้จากทุกที่แล้ววันที่คุณเรียนคณะนึงอยู่คุณอาจจะหาความรู้คณะอื่นยังได้เลยนะก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เคยเจอมาแล้วเข้าใจเชนมากๆว่าความเลือกไม่ได้เป็นยังไงแล้วมันเป็นความกังวลมันต้องพึ่งพาอะไรก็ไม่รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในการที่จะช่วยในการตัดช้อยตัวนั้นก็ของพี่แอมก็เสี่ยงเซมซีเหมือนกันเลือกว่าจะเอาเหลือแค่คณะอะไรแล้วก็ออกมาเป็นเศรษฐศาสตร์ดีเภสัชดีก็เลยเลือก2คณะนี้คล้ายๆกันแต่เมื่อกี้แม่หมอเปิดไพ่มานี่ไม่ใช่นะเราว่าเข้าใจแหละเขาก็คงจะดูมั่วๆนิดนึงเดอะซันเป็นดาราแต่เดอะซันก็คือดาราก็ถูกกันนะแต่มันก็จะเป็นดาราคือบางทีอ่านให้ลูกดวงคงงงว่าตัวฉันจะเป็นดาราได้หรออะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้เห็นถึงการที่ว่าความรักของเชนแล้วก็กิจมันเติมเต็มกันกิจผู้ล้มเหลวมาตลอดจะเข้าใจสิ่งนี้มากเลยว่าฉันต้องดิวกับความล้มเหลวตรงนี้ยังไงกับคนที่ไม่เคยเผื่อความฝันตัวเองเลยว่าฉันจะแบบไม่ได้ทุนนะถึงรู้สึกทำใจมาประมาณหนึ่งว่าฉันจะถ้าไม่ได้จะรู้สึกยังไงแต่ไม่ได้เผื่อว่าถ้าไม่ได้จะมีแผน B ในการที่จะทำให้ตัวฉันไปเรียนคณะไหนตามที่ฉันต้องการได้นะฮะก็เลยกลายว่าพออยู่กับกิจก็โชคดีที่กิจดึงขึ้นมาแล้วก็ปลอบใจแล้วก็ได้เรียกน้ำตาออกมานะว่าโอเคฉันรู้สึกเสียใจจริงๆแล้วก็มีคนที่อยู่ข้างๆในวันที่เขาเสียใจก็ยังดีกว่าเขาเสียใจอยู่คนเดียวในห้องเนาะแล้วกดดันตัวเองนะฮะก็เลยเกิดความรักขึ้นมาของเรามันก็ยิ่งแนบแน่นเข้าไปอีกนะฮะของกิจกับเชนโอเคอีกคู่หนึ่งคิมกับม่อนอันนี้ก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าม่อนเนี่ยเคยมีแฟนเก่ามาก่อนนะแต่แฟนเก่าของม่อนเนี่ยก็คือคิมหน่อยตอนแรกแฮปปี้มากทำทุกอย่างครั้งแรกหมดเลยครั้งแรกกอดครั้งแรกจูบครั้งแรกมีแฟนคนแรกแต่กับอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นคนแรกกับไม่ใช่ครั้งแรกของเขามันก็รู้สึกว่าเฟลแล้วเฮ้ยฉันไม่ใช่คนแรกของเขาว่ะแล้วคนแรกของเขาเป็นยังไงก็อยากรู้ก่อนคนแรกของเขาเป็นยังไงมันเด็กกว่าเขาหรือเปล่ามันเป็นนิสัยของเด็กอยู่แล้วแหละจริงๆผู้ใหญ่เขาเป็นนะบางทีเขาเด็กกว่าฉันหรอเขาทำอย่างนี้หรอมันมีความหึงเล็กๆโดยที่สร้างมโนจิตขึ้นมาให้หึงแล้วพอยิ่งเซอร์ไพรส์ว่าเขารู้เป็นแฟนผู้หญิงนะฮะมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาภาพมันก็กลับมาหมดเลยว่าเคยอยู่กับผู้หญิงมาหลายคนเลยนะแล้วตกลงเป็นยังไงหรือฉันเป็นแค่ตัวเลือกของแฟนผู้ชายในโรงเรียนชายล้วนเท่านั้นเองพอเธอจบชายล้วนไปแล้วเธอก็ไปหาผู้หญิงนี่ประโยชน์นี่แทงใจมากนะในช่วงสมัยตอนเรียนชายล้วนเนี่ยสมัยมัธยมเนี่ยตอนนั้นมันไม่ใช่เจนนี้เนาะเจนนี้มันเปิดกว้างแล้วความรักมันเรื่องของเพศมันไม่มีละตอนนั้นมันเป็นเรื่องของการปกปิดอยู่แล้วก็มีผู้ชายหลายคนนั่นแหละที่เลือกที่จะมีแฟนเป็นผู้ชายเหมือนกันหรือเลือกมีแฟนเป็นเหมือนกับแบบผู้หญิงข้ามเพศไปเลยหรือเป็นแบบเป็น LGBT แล้วกันเพื่อรู้สึกว่าฉันแบบมีแฟนหรือมีความรักในรั้วของโรงเรียนชายล้วนแล้วพอถึงมหาลัยปุ๊บเขาก็เทิร์นจากการชอบผู้ชายเหล่านี้ไปชอบผู้หญิงจริงๆปัจจุบันตอนนี้ก็มีแต่งงานมีลูกมีเมียมีลูกกันหมดแล้วนะฮะซึ่งเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับที่คิมพูดว่าฉันไม่อยากเป็นแฟนผู้ชายในโรงเรียนชายล้วนแล้วก่อนที่เธอจะไปเรียนโรงเรียนมหาลัยเธอก็จะไปชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยอันนี้มันคือเคสสตั๊ดดี้ที่มันเคยเกิดขึ้นจริงนะในอดีตแล้วว่าปัจจุบันอาจจะมีอยู่ก็ได้แต่มันค่อนข้างจะเปิดกว้างมากในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่จะบอกไปเลยว่าชายรักชายมันมีได้ในโรงเรียนนะก็พอเป็นแบบนี้ทำให้เกิดความไม่ไว้ใจขึ้นมันไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่มันคือความกลัวว่าจะเสียใครคนหนึ่งไปก็เลยตามเขาไปพอตามไปเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จับได้ก็คือตั้งแต่ EP ก่อนแล้วไม่คุยกันตรงๆก็เลยไม่ได้เคลียร์กันไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงออกไปก็เลยไม่ได้พูดกัน EP นี้ก็เหมือนกันย้ำปัญหาเดิมคือเป็นคู่ที่ขี้เกรงใจบ้างคิดแทนบ้างไม่ค่อยบอกความรู้สึกจริงๆออกไปกลัวคนนึงเสียใจอะไรเงี้ยพอได้บอกออกไปปั๊บนะก็สุดท้ายก็ได้เคลียร์กันลงตัวนะเพราะว่าจริงๆแล้วม่อนก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นม่อนก็โอเคแล้วม่อนก็พาไปหาเพื่อนด้วยจริงๆพาไปหาเพื่อนแต่แรกก็จบแล้วนะแต่ EP หน้าเอาอีกแล้วปัญหาใหม่อีกละนะฮะต้องรอดู EP หน้าความไม่คุยกันอีกละเป็นปัญหาอีกละสงสัยคู่นี้ต้องจับให้มาคุยกันบ่อยๆอีกคู่หนึ่งเคนกับพอเนี่ยก็คือเปิร์กับต้านะครับผมในเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องของการตีกันเล็กๆน้อยๆกับการแบบถ่ายรูปหนังสือรุ่นนะเรารู้สึกว่าตัวของเปิร์มันจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่แบบเฮ้ยคุณถ่ายรูป
เราตอนที่แฟลชยิงเหมือนกับจะถ่ายออกมาแล้วไม่สวยนะแต่สวยทุกรูปเลยเฮ้ยมันเป็นความโปรเฟชชั่นอลในการถ่ายรูปนะแสดงว่าเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของการเรียนคณะถ่ายรูปก็ได้ใน EP หน้านะครับผมเป็นสกิลของเปิร์อีกคู่หนึ่งนะครับผมคุณครูทั้ง2คนนั่นเองนะครับผมครูนัทกับครูแทนนี่ก็นะครูแทนก็ห่วงเรื่องว่าตัวของเชนมันจะได้ทุนหรือเปล่าคอยกด F5 นะครับผมดูเรื่อยๆสุดท้ายพอรู้ว่าไม่ได้ทุนตัวเองก็กลับไปเรื่องของตัวเองคือความรักครั้งนี้ของตัวเองจะเป็นอย่างไรนะเนื่องจากว่าโรงเรียนมันกลับดึกมันก็เหนื่อยเนาะฮะมันก็ต้องหาที่อยู่ใกล้ที่อยู่ใกล้เนี่ยก็เป็นบ้านของครูแทนแต่ว่าคอนโดครูแทนเนี่ยมันก็ที่จอดรถไม่มีอีกก็เป็นปัญหาของนัดอีกสุดท้ายก็เลยตกลงกันได้ว่าไปหาที่ใหม่เลยละกันนะครับเป็นเลือกที่ใหม่แต่คนนึงอยากได้เป็นบ้านนั่นคือตัวครูแทนอยากได้เป็นบ้านคนไหนมีความแบบมีบ้านบ้านสวนปลูกนู่นปลูกนี่ส่วนครูนัทอยากได้เป็นคอนโดมากกว่าสะดวกกว่าแต่ก็เลือกคอนโดดูเพล็กซ์นะสูงแบบเพดานสูงมี2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยในตัวอะไรอย่างเงี้ยตกลงกันไปแล้วสุดท้ายพึ่งอะไรจ๊ะพึ่งหมอดูคนเดิมจะบ้าตายฉันว่าไม่ได้หรอกถ้าดูหมอดูคนนี้นะมาดูกับฉันนี่เดี๋ยวฉันเปิดให้โอเคก็ประมาณนี้ครับผมความน่ารักของเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะ EP ที่10แล้วเหลือ2ตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ติดตามชมกันด้วยกับเรื่องนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยู่ใต้สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย